วัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วหลังจากห่างหายการทำแพทเทิร์นไปนานวันนี้เราก็จะมาทำแพทเทิร์นตามที่มีคนขอมาก็เป็นกางเกงขาสั้นนะทุกคนตีเกตหน้ามีซิปหน้าแล้วก็เป็นกระเป๋าเฉียงก่อนทำแพทเทิร์นกางเกงนะเราจะใช้หลักนิ้วนะทุกคนจำไว้ว่าเป็นหลักนิ้วเลขที่เราบอกเป็นหลักนิ้วนะตัวนี้เราจะทำอยู่ที่ไซส์ L เอวอยู่ที่28นิ้วสะโพกอยู่ที่ 37.5 นิ้วและความยาวรอบเป้านะเราวัดใต้ขอบโดยไม่รวมขอบนะอยู่ที่26นิ้วส่วนขนาดไซส์อื่นๆเราก็จะบอกไปพร้อมๆกันทุกคนก็สามารถหาค่าแล้วก็วัดตามคำไปพร้อมๆกันได้เลยจากริมหน้ากระดาษนะเราจะวัดเข้ามา5นิ้วแล้วก็จากบนกระดาษตรงข้างบนนี้เราจะวัดลงมา2นิ้วตรงนี้จะเรียกว่าเส้นเอวนะทุกคนต่อไปเราจะมาหาความยาวของกางเกงกันจากเส้นเอวตัวนี้เราจะวัดมาเท่ากับความยาวกางเกงเราจะใช้ความยาวกางเกงอยู่ที่15นิ้วแล้วก็ตีเส้นไปเลยต่อไปเราจะมาหาเส้นเป้าลึกกันเส้นเป้าลึกก็มาจากรอบความยาวของรอบเป้านะไซส์ L อย่างที่เราบอกก็คือ26นิ้วเราเอา26นิ้วหาร2ก่อนพอหาร2เราก็จะลบด้วย 2.5 ก็จะได้ 10.5 เราก็จะวัดมาเลยตัวนี้ก็คือเส้นความยาวเป้าตียาวไปเลยเราจะวัดขึ้นมา 2.5 นิ้วเดี๋ยวความยาวเป้าของไซส์อื่นเราจะขึ้นเอาไว้ให้ด้านข้างนะแต่ทุกคนฟังให้ดีนะว่าใครที่วัดความยาวรอบเป้าได้30นิ้วความยาวรอบเป้านะทุกคนได้30นิ้วจะต้องหาร2แล้วก็ลบ3นะมันก็จะได้เป็นความยาวของเป้าแล้วเราก็ขึ้นมาอีก3เพื่อที่จะไม่ให้เป้ายาวเกินแต่ถ้าเกิดใครใช้ที่ไม่ถึงความยาวรอบเป้าที่ไม่ถึง30นิ้วก็ให้ใช้เป็นหาร2ลบ 2.5 ก็จะเป็นความยาวเป้าแล้วก็วัดขึ้นมาอีก 2.5 ก็จะได้เป็นเส้นสะโพกตรงนี้เราก็จะได้เส้นต่างๆเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้คือเส้นเป้าของเรานะเราจะวัดออกมาตรงนี้นะเราจะวัดออกมาอยู่ที่ 1.5 วัดออกมาเลยวัดออกมาเลย 1.5 ตรงนี้เราจะตีเส้นตั้งฉากมา1นิ้วนะและเราก็จะโค้งเลยโค้งเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมต่อไปเส้นสะโพกเราจะมาหาสะโพกนะกางเกงตัวนี้นะเราจะบวกหลวมอยู่ที่ 2.5 นิ้วแต่ชิ้นหน้านะเราจะชิ้นหน้าเราจะบวกหลวมแค่1นิ้วเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นหลังเดี๋ยวเราจะไปบวก 1.5 นิ้วที่เราจะต้องบวกชิ้นหลังมากกว่าเพราะว่าตัวด้านหลังเรามีก้นใช่ไหมพอเราจะมีก้นเราจะต้องทำให้มากกว่าชิ้นหน้าตัวนี้นะชิ้นหน้าเราจะบวก1 นิ้วแต่ตอนนี้เราทำอยู่แค่ฝั่งเดียวเท่านั้นเราก็จะต้องบวกแค่ 0.5 เท่านั้นเราก็ต้องเอาสะโพกของเราหาร4แล้วก็บวก 0.5 ได้เท่าไหร่เราก็วัดออกมาเราวัดออกมาได้ 9.8 นะทุกคนวัดออกมาเสร็จตีออกมาเลยเป็นเส้นตรงตีเส้นตรงมาก่อนนะให้คร่าวๆก่อนนะตีเส้นตรงเส้นเป้านะก็ต้องดูก่อนนะจากเส้นเป้าตรงนี้นะที่เราวัดออกมาเป้ายื่นกับเส้นที่เราวัดออกมาตรงนี้เราจะต้องแบ่งครึ่งนะจับเลยแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ตีเข้าไปแล้วก็ตีลงมาตรงนี้เขาจะเรียกว่าเส้นกลางขานะตีลงมาเลยก็ตีขึ้นไปจนถึงเส้นเอวอย่างนี้นะกลับมาดูเอวของเราทุกคนเห็นเอวไหมเอวของเราตรงนี้นะเราจะวัดเข้ามา 0.5 แล้วก็วัดลงมา 0.5 ตีไว้อย่างนี้ก่อนนะทุกคนเส้นสะโพกตรงนี้นะให้วัดขึ้นมาเลยจากจุด 0.5 ที่เราวัดลงมาปุ๊บอย่างนี้ต่อไปเอวข้างหน้าเราจะตีเกตอยู่ที่2นิ้วเพราะฉะนั้นเอวของเราชิ้นหน้านะจะต้องเป็นรอบเอวหาร4แล้วก็บวกเกตก็คือ2นิ้วได้เท่าไหร่นะก็ตีออกมาเลยของเราได้9นะเราจะเอา9จากตรงนี้ตีเส้นอย่างนี้วางลงมาจนถึงเส้นเอวอย่างนี้นะทุกคนตีเส้น
ตีเส้นนี้เลย และเราจะวัดจากเกล็ดตัวนี้นะตรงกลางเส้นกลางขาตรงนี้วัดออกมาข้างละ1 นิ้วข้างละ1 นิ้วเราจะทำความยาวเกล็ดวัดลงมาตรงนี้เลยนะวัดลงมาตรงเส้นเป้าตรงนี้เลยตีอย่างนี้นี่แต่ว่าเวลาเราเย็บเกล็ดนะทุกคนเราจะเย็บเกล็ดแค่1 นิ้วเองนี่วัดลงมาอย่างนี้วัดลงมาเลยเพราะว่าเวลาเราเย็บเกล็ดเราจะเย็บเกล็ดอยู่แค่นี้นะตรงเส้นเอวตรงนี้เนี่ยเราก็โค้งใช้ไม้บรรทัดให้ออกลักษณะโค้งๆเลยนะนี่เลยเราก็จะใช้เป็นไม้โค้งถ้าตรงนี้นะมันตีออกไปเนี่ยก็ลดเกล็ดได้พอดีของเราเข้ามาแล้วมันเข้านิดนึงมันก็จะได้โค้งๆตรงนี้นะเส้นตรงนี้เราจะวัดลงมาเลยตรงปลายขาเป็นตีลงมาเป็นเส้นตรงนะทุกคนนี่ตัวนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวตรงนี้เราขอปิดเกล็ดนะเวลาปิดเกล็ดใช้ไม้โค้งให้ออกโค้งหน่อยนิดนึงอันนี้เราทำชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ไปทำชิ้นหลังกันมาทุกคนเรามาเริ่มทำที่ชิ้นหลังกันอันนี้เราตัดแพทเทิร์นชิ้นหน้าออกมาเรียบร้อยแล้วเราจะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแยกกันนะทุกคนเราจะไม่ทำในแผ่นเดียวกันเพราะว่าเราไม่อยากมานั่งกรอบแยกนะเหมือนเดิมเลยเราจะวัดจากริมกระดาษเข้ามา5 นิ้วแล้ววัดจากด้านบนลงมา2 นิ้วทำเหมือนเดิมเลยนะนี่คือเส้นที่เราวัดเข้ามา5 นิ้วจับวางเส้นตรงนี้ให้เท่ากันส่วนด้านบนเอวเส้นเอวก็ต้องให้มุมตรงนี้เท่ากันอย่างนี้นะจับมาเลยมาร์กจุดเส้นสะโพกเส้นเป้าอันนี้คือเส้นเป้าอันนี้ความยาวเส้นเป้าอันนี้คือความยาวของเส้นเป้ายื่นหน้าและก็เส้นปลายขาอันนี้เส้นปลายขาเราจะขีดเส้นอย่างนี้เลยเส้นเอวด้วยเอวดูนี่นะจากจุดนี้วัดขึ้นมาให้เท่ากันเลยนี่อันนี้คือเส้นข้างหน้านะที่ว่าวัดขึ้นไปอย่าลืมเส้นกลางขาด้วยเราต้องก๊อปเส้นกลางขาออกมาด้วยอันนี้คือเส้นกลางขาพอนับจุดแล้วเราก็ตีเส้นนะนี่เราก็จะได้เส้นต่างๆมาเรียบร้อยแล้วเราจะพาทุกคนมาดูเส้นเป้ายื่นหลังก่อนนะจากจุดตรงนี้นะจากจุดตรงนี้คือเส้นเป้ายื่นหน้าเราจะวัดต่อออกมา 2.5 นิ้วนี่นะเดี๋ยวไซส์อื่นๆเราก็จะขึ้นไว้ให้ข้างๆนะว่าเราจะวัดออกมาเท่าไหร่นี่แล้วก็วัดลงมา 0.5 นี่อย่างนี้นะทุกคนจากจุดตรงนี้นะเราจะวัดออกไป 0.5 เหมือนกันและเราก็ขีดเส้นจากตรงนี้วัดลงมานะ 0.5 และจากตรงนี้เข้ามา 0.5 แล้วเราก็ขีดเส้นไปอย่างนี้จากมุมนี้นะตรงนี้นะที่เราขีดขึ้นมาตรงนี้นะเราจะวัดออกไป 1.5 นะ 1.5 อย่างนี้และเราก็จะขีดเส้นเชื่อมกันเห็นไหมเราจะโค้งเส้นเป้ายื่นหลังนะจากจุดตรงนี้นะให้มาเชื่อมกันนี่วางลงเลยนี่วางลงตรงนี้นะจาก
ตรงนี้นะเราจะวัดขึ้นมาประมาณ1 นิ้ว1 นิ้วนะหรือใครจะวัดขึ้นไปสุดก็ได้นะก่อนที่เราจะมาทำเอวเราจะมาวัดรอบความยาวเป้ารอบความยาวเป้าของชิ้นหน้าชิ้นหลังก่อนว่าได้เท่ากับ26 นิ้วไหมหรือว่าความยาวเป้าที่เราต้องการไหมหน้ากันก่อนนี่นะอย่างนี้นะจับปลายวัดตั้งว่าได้เท่าไหร่อันนี้คือ10 นิ้วครึ่งแล้วก็วัดจากตรงนี้นะ10 นิ้วครึ่งเราจะวัดไปอย่างนี้นี่เราจะวัดไปอันนี้26อยู่ตรงนี้เราก็จะติ๊กตรงนี้ไว้26นะอันนี้ความยาวของรอบเป้าใครอยู่ที่เท่าไหร่ก็ติ๊กเท่านั้นนะของเราอยู่ที่26เราก็ติ๊กจากตรงนี้และเราก็จะมาหาเอวกันเอวของชิ้นหลังเราจะบวกเกรดอยู่แค่1 นิ้วเท่านั้นเราก็เอารอบเอวหาร4แล้วก็บวก1ของเรานะไซส์ L ก็จะเป็น28หาร4บวก1ก็จะได้8นิ้วนี่เริ่มเอาเลข8วางไว้ตรงนี้นี่ที่เราวัดไว้ขีดมาติ๊กเอาไว้ก่อนเราติ๊กเอาไว้ก่อนนะต่อไปเราจะมาหาสะโพกเราจะเริ่มวัดจากจุดนี้นะจุดที่เราเข้ามาสะโพกของชิ้นหลังนะเราจะบวกรวมอยู่ที่ 1.5 แต่ตอนนี้เราทำอยู่แค่ข้างเดียวใช่ไหมเราจะบวกแค่ 0.75 เท่านั้นรอบเอวของไซส์ L จะอยู่ที่ 37.5 หาร 4 แล้วก็บวก 0.75 ก็จะได้ 10.1 ไปเลยวัดอย่างนี้นะนำเลข 10.1 วางตัวนี้ตรงนี้วัดเข้ามาและเราก็จะขีดเส้นตรงลงมาเลยเมื่อกี้เส้นเอวเรายังทำเอวไม่จบนะทุกคนเราลืมขีดเส้นเราขอขีดเส้นก่อนขีดเส้นนะจากตรงเอวตรงนี้นะเราจะมาหาเกร็ดนะจาก8ตัวนี้เราจะแบ่งครึ่งเลยแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่นี่ตรงนี้นะเราแบ่งครึ่งเราจะทำความยาวเกร็ดอยู่ที่4 นิ้วครึ่งวางไม้บรรทัดนะลงมาอย่างเงี้ยตั้งฉากลงมาอย่างนี้ตั้งฉากนะลงมา4 นิ้วครึ่งอย่างนี้ความยาว4 นิ้วครึ่งอย่างนี้นะและเราจะวัดออกไปข้างละ 0.5 นะแล้วก็ตีเส้นตรงนี้เราจะโค้งเชื่อมระหว่างเส้นเอวกับเส้นสะโพกจับปลายบรรทัดให้มันโค้งมันก็จะได้อย่างนี้อันนี้เสร็จแล้วเราจะมาดูขาด้านในกันอันนี้ขาด้านในอันนี้เห็นขาด้านในตีเส้นขาด้านในลงมาเลยเป็นเส้นตรงอย่างนี้อันตรงนี้นะเราจะใช้เส้นเป้ายื่นหลังเส้นนี้นะเราจะมาปักขาเส้นด้านในกันก่อนนะทุกคนลองดูว่าเส้นขาด้านในของชิ้นหน้าเราได้เท่าไหร่ตัวนี้เราวัดได้4 นิ้วครึ่งอันนี้ข้างหลังก็ด้านหลังเราได้แค่4 นิ้วเท่างั้นเราจะวัดลงมาอีกครึ่งนิ้วให้เท่ากันนะวัดลงมาอย่างเงี้ยครึ่งนิ้วเราก็ตีเส้นไปเลยตีเส้นเชื่อมไปเลยนะทุกคนอย่างนี้เลยเราจะต้องปักขาด้านในให้เข้ากันก่อนเพราะว่าเวลาเย็บแล้วมันจะได้เสร็จเท่ากันนะอันนี้ขาด้านในของเราก็จะเท่ากันแล้วเดี๋ยวเราจะตัดชิ้นหลังออกมาก่อนนะแล้วเราจะไปทำกระเป๋ากับฝากซิปกันทุกคนอันนี้เราตัดชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังออกมาแล้วนะเราจะมาทำกระเป๋ากันเราจะนำชิ้นหน้านะทุกคนออกมาเราจะทำกระเป๋ากระดาษนำกระดาษมาพับอย่างนี้พับอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่ตัวชิ้นหน้าเราจะวางนะวางอย่างนี้ตัวกระเป๋าเราจะวางอย่างนี้
ดูว่าทุกคนอยากจะได้ความกว้างกระเป๋าเท่าไหร่เราจะทำความกว้างของกระเป๋านะให้เท่ากับตัวนี้ตัวกึ่งกลางหน้าตัวนี้เนี่ยนี่เป็นกึ่งกลางหน้านะของเขาเนี่ยให้วางอยู่ตรงนี้วางเลยขีดเส้นนะขีดเส้นมาก่อนเราจะทำก้นกระเป๋านะตัวความยาวของกระเป๋าอ่ะจนมาถึงเส้นเป้าลึกเลยเราจะขีดอย่างนี้เส้นมาถึงเส้นเป้าลึกนี่ตัวนี้จากตรงนี้นะเราจะวัดเข้ามาจากตรงเส้นตรงนี้นะเราจะวัดเข้ามา 1.5 อย่างนี้และเราจะทำปากกระเป๋าอยู่ที่6นิ้วถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็5นิ้วก็ได้นะแต่ของเราจะอยู่ที่6นิ้วอย่างนี้ก่อนเราจะขีดเส้นตรงลงไปปากกระเป๋ามันจะต้องโค้งนิดๆนะทุกคนเราขอใช้ตรงนี้นะเราขอใช้ไม้แก้โค้งนี่เราก็จะจากเส้นตรงนี้นะเราจะแบ่งครึ่งเราจะแบ่งครึ่งเลยว่าได้เท่าไหร่ก็มาอย่างนี้นะจากตรงนี้นะเราจะวัดลงมาแค่ 1.5 เราจะขีดเส้นเอาไว้ก่อนนะบางๆไว้ก่อนเราจะแบ่งครึ่งนี่นะพอเราแบ่งครึ่งเสร็จแล้วนะเราจะวัดตรงนี้เข้ามาเราจะโค้งกระเป๋าโค้งนะหรือใครจะใช้มือโค้งก็ได้นะนี้เราก็จะได้กระเป๋าเสร็จแล้วใครจะทำในนี้แล้วก๊อปออกมาก็ได้นะใครจะทำนี้ก็คือวัดเข้ามา 1.5 นิ้วแล้วก็ความกว้างกระเป๋าความยาวกระเป๋าอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ก๊อปออกมาคือเราจะทำแยกออกมาเลยวิธีการตัดตอนนะตัดตรงนี้นะเราตัดอย่างนี้นะทุกคนตรงนี้มันก็จะเป็น2แผ่นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้ตรงนี้นะเราจะตัดแค่แผ่นนี้แค่แผ่นเดียวนะเราก็จะได้ชิ้นกระเป๋านี่คือชิ้นกระเป๋าของเราแผ่นหน้ายังไม่จบเราเก็บชิ้นส่วนเนี่ยเมื่อกี้ที่เราตัดออกมาใช่ไหมตรงนี้นะที่เราวัดเข้ามา 1.5 นิ้วเอาอย่างนี้เลยแล้วก็มาวางนี่มาวางอย่างนี้แล้วก็ตัดชิ้นหน้าเลยแล้วก็จะชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหน้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาวางใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย